ผู้โดยสารท่านใดทำและปิดการรถหายสามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่ประชาสัมพันธ์จุดประตูหนึ่งหลังครับโปรดทราบผู้โดยสารท่านใดทำและปิดการรถหายสามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่ประชาสัมพันธ์บริเวณประตูหนึ่งหลังครับขอบคุณครับ
รออยู่ประตูสามเดินเข้ามานั่งประตูแล้วเดินถัดมานี่เลยต้องวนแล้วเลยต้องขึ้นมาที่ประตูสามเวลาที่นั่งตอนเข้ามาเนี่ยแล้วอยู่ตรงไหนสังเกตได้มีห้องน้ำเนี่ยในชั้นนี่แหละที่เข้ามาตอนแรกห้องแอร์มีห้องน้ำอยู่ที่เข้ามาใช่อะไรประตูสองห้องน้ำแล้วประตูสามนั่งรอ